สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมเป็นอย่างไรบ้างสบายดีไหมคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณากดติดตามหรือกด subscribe และยังช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับ Taro Holo Channel ในเดือนสิงหาคมนี้ Taro Holo Channel มีอายุครบ 2 ปีเต็มแล้วค่ะทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่ของอาจารย์จะชี้ประเด็นปมปัญหาที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบันพร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ให้ความสนใจในการทำงานของอาจารย์ได้ติดต่อเพื่อปรึกษาส่วนตัวนั้นอาจารย์จะเน้นย้ำเสมอว่าขอให้คุณพิจารณาก่อนทำการจองคิวเพราะการทำงานของอาจารย์เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการปรึกษาปัญหาชีวิตและความรักและต้องการเยียวยาจิตใจต้องการกำลังใจเมื่อคุณตกอยู่ในสภาวะมีความกังวลสับสนจิตตกเครียดและทุกข์ใจกับปัญหาคุณต้องการแก้ไขปัญหาด้วยแนวทางสันติวิธีและพร้อมยอมรับความเป็นจริงของชีวิตอาจารย์ก็จะใช้ทักษะการอ่านไพ่ทาโร่ด้วยหลักจิตวิทยาและปรัชญาเพื่อให้คุณได้เข้าใจพฤติกรรมนิสัยใจคอและความต้องการของคนรักนำไปสู่การปรับตัวเข้าหากันสร้างความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นหรือหากจะจบสิ้นความสัมพันธ์ก็จบกันด้วยเหตุผลนี่คือจุดที่คุณและอาจารย์จะได้พูดคุยกันอย่างมีเหตุผลและได้ประโยชน์สูงสุดในการปรึกษาหารือกันไม่ใช่ดูดวงทั่วไปนะคะคุณผู้ชมคะชีวิตแบบ slow life ความอ่อนโยนการประนีประนอมการมีเมตตากรุณาต่อกันและมองโลกด้านบวกอาจารย์เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่ในตัวคุณทุกคนเพียงแค่คุณจะใช้สิ่งนี้กับใครหรือใช้สิ่งนี้กับทุกคนเหมือนอาจารย์ไม่มีเหตุผลจะต้องก้าวร้าวหรือพูดคำหยาบคายกับใครเพราะอาจารย์มีทัศนคติว่าทุกคนมีเกียรติมีค่าและเป็นคนเก่งของอาจารย์นะคะคลิปวิดีโอนี้เป็นทักษะการอ่านไพ่ทาโร่ด้านความรักความสัมพันธ์12ราศีประจำเดือนสิงหาคม2562และสำหรับไพ่ Romantic Tarot และ The Romance Angel จะมาบอกเล่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้แก่12ราศีเช่นเดิมค่ะให้เกียรติชาวราศีมังกรค่ะราศีมังกรคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่15มกราคมถึง12กุมภาพันธ์ค่ะขอรายงานราศีที่มียอดวิวสูง5อันดับของคลิปความรักความสัมพันธ์12ราศีในเดือนกรกฎาคมนะคะอันดับที่1หรือแชมป์ได้แก่ราศีเมษค่ะนี่คือแชมป์เก่าเคยหลุดจากตำแหน่งแชมป์ไปแล้วกลับมาทวงตำแหน่งแชมป์คืนในเดือนกรกฎาคมอันดับที่2ราศีพิจิกอันดับ3ราศีกุมอันดับ4ราศีมีนอันดับ5ราศีธนูจุงมือราศีสิงห์มานั่งในอันดับที่5ร่วมกันชาวราศีมังกรไม่ติด1ใน5ดีใจไหมคะเป็นอย่างไรบ้างคนเก่งของอาจารย์เคยเป็นเด็กหน้าห้องอาจารย์ไหมคะใจน้อยๆของชาวราศีมังกรทนไหวไหมกับเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นบนเส้นทางรักเรามาดูกันนะในเดือนสิงหาคมนี้เส้นทางรักของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปขอหยิบไพ่แทนชาวราศีมังกรนะคะ
หยิบไพ่มาครบแล้วนะคะ ขออำนาจไพ่ทาโร่โปรดทำนายความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่15 มกราคมถึง12 กุมภาพันธ์ในเดือนสิงหาคม 2562 ด้วยเถิดขอเปิดหน้าไพ่ก่อนนะคะชาวราศีมังกรไพ่โรแมนติกสทาโร่พูดถึงเส้นทางรักของชาวราศีมังกรว่าชาวราศีมังกรบางคนอาจมีความรู้สึกเหมือนกับไพ่ใบนี้นะคะดูจิตรกรวาดภาพไพ่ใบนี้นะผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ริมถนนสภาพของเขาเนี่ยยากจนข้นแค้นเหลือเกินใส่เสื้อผ้าโกโลโกโสมอมแมมรองเท้ายังไม่มีใส่เลยค่ะทั้งเนื้อทั้งตัวสิ่งมีค่าอย่างเดียวเลยก็คือฟลุตเขาเล่นดนตรีอยู่ริมถนนแลกเศษเงินในตอนนี้นะชาวราศีมังกรบางคนอาจมีความรู้สึกว่าได้ความรักน้อยนิดมากค่ะเหลือความรักเพียงแค่น้อยนิดแล้วบนความสัมพันธ์เพราะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ชาวราศีมังกรอาจมีปัญหากับคนรักจนถึงขั้นว่าต่างคนต่างอยู่นิ่งเงียบกันไปไม่แยแสไม่สนใจกันบางครั้งชาวราศีมังกรก็คิดว่าทุกวันนี้ที่คิดว่ายังคงมีกันและกันนั้นอาจจะเป็นคุณฝ่ายเดียวไหมที่ยังคงยื้อและตื้อความสัมพันธ์อยู่ในตอนนี้ใจของเขาอาจจะไม่มีคุณแล้วก็ได้นะคะพอคิดขึ้นมาแบบนี้โอ้โหบั่นทอนจิตใจน่าดูเลยใช่ไหมและคุณก็น้อยเนื้อต่ำใจตัวเองนะว่าเขาไม่แยแสไม่แคร์คุณเลยความรักหลงเหลือบนความสัมพันธ์น้อยนิดเหมือนกับผู้ชายคนนี้นะคะที่เขายากจนข้นแค้นเหลือเกินแต่ด้วยความรักของคุณนั้นว่าด้วยโชคชะตาฟ้าลิขิตนะคะที่ทำให้คุณมาเจอคนลักษณะแบบนี้นิสัยใจคอแบบนี้รวมถึงเจอเรื่องราวบาดหมางใจกันแบบนี้นะและเมื่อความรักของคุณว่าด้วยโชคชะตาฟ้าลิขิตก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณนั่นแหละว่าจะเอาอย่างไรถ้าหากว่าคุณยังไม่พร้อมร้างลาเลิกลาในบางครั้งนะคุณก็ทำใจได้วันไหนทำใจได้คุณก็อยู่ได้ค่ะวันไหนทำใจไม่ได้โอ้โหเจ็บปวดเสียใจร้าวรานทุกข์ทรมานถ้าหากว่าชาวราศีมังกรคนใดความรักของคุณเปรียบเหมือนกับกงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยนั่นก็หมายถึงว่าตัดใจเลิกกับเขาไม่ได้สักทีค่ะนะไม่ว่าจะเจ็บปวดเสียใจอย่างไรเมื่อเวลาอยากจะเลิกเนี่ยแต่พอนึกถึงสายสัมพันธ์ก็ทำใจไม่ได้ที่จะตัดใจจากเขานะคะเพราะว่าอะไรดูจิตรกรวาดภาพไพ่ใบนี้นะผู้หญิงคนหนึ่งเขาถือเหรียญเอาไว้ในมือเหรียญเล็กๆเนี่ยโอ้โหเธอหวงแหนมากเลยค่ะเธอจะเก็บเหรียญเนี้ยไว้ในร่องอกคิดดูสิการเก็บสิ่งของไว้ในร่องอกเนี่ยหวงแหนขนาดไหนนะนั่นก็หมายถึงว่าปัญหาเยอะแยะมากมายแต่ตัดใจจากเขาไม่ได้สักทีหนึ่งค่ะนะคะก็ว่าด้วยโชคชะตาฟ้าลิขิตนี่แหละดังนั้นนะคุณจึงอยู่ต่อไปบนความทุกข์ความโศกนี้นะดังนั้นความสัมพันธ์เนี่ยจึงอยู่แบบนี้ค่ะเหนื่อยหน่ายเหลือเกินนะเหนื่อยหน่ายมากค่ะคิดขึ้นมามีแต่ทุกข์กับทุกข์
ดูจิตรกรวาดภาพไพ่ใบนี้นะคะ ผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในสวนสาธารณะและเขาก็มาอยู่บนสะพานเนี่ยกำลังโยนดอกกุหลาบทิ้งทีละช่อทีละช่อทีละช่อลงสระน้ำสุดท้ายเหลือเพียงแค่ช่อเดียวเนี่ยอาจจะทำใจทิ้งช่อสุดท้ายในมือไม่ได้นะอาจารย์คิดว่าอย่างนั้นเหนื่อยหน่ายทุกข์ใจแค่ไหนก็ตัดใจไม่ได้สักทีค่ะข้างในเนี่ยเจ็บปวดเสียใจราวกับว่าถูกคนรักทรยศหักหลังเลยค่ะไพ่ใบนี้หมายถึงความสัมพันธ์เนี่ยล้มคลืนไม่เป็นท่าสูญเสียความรักราวกับว่าเหมือนจะเอากลับคืนมาไม่ได้แล้วอะนะดังนั้นความทุกข์ใจแสนสาหัสนี้ทำให้เราเหนื่อยหน่ายกับความสัมพันธ์เหลือเกินค่ะหมดหนทางที่จะกู้ความรักที่ล้มเหลวไปแล้วกลับคืนมาค่ะไพ่โรแมนติกทาโร่จะเจาะลึกถึงปมประเด็นปัญหาเพิ่มขึ้นอีกนะคะไพ่สองใบนี้หมายถึงว่าเมื่อเราประเมินประมวลผลความสัมพันธ์ของความรักเราอาจจะไม่สามารถกู้ความรักที่ดีแต่เก่าก่อนกลับคืนมาได้แล้วนะความบาดหมางใจนี้เป็นรอยร้าวลึกมากๆค่ะราวกับว่าคนรักของคุณเนี่ยไม่ยอมที่จะสงบศึกไม่ยอมกลับมาคืนดีด้วยง่ายๆค่ะถ้าหากว่าเป็นเรื่องรักสามเศร้าคนรักของคุณก็อาจจะไปก่อร่างสร้างความรักกับมือที่สามจนเขามีความรู้สึกว่ามือที่สามเนี่ยอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทดแทนความบกพร่องของคุณได้จนทำให้คนรักเขาพึงพอใจมือที่สามนะคะสุดท้ายนะชาวราศีมังกรนี่คือไพ่ที่หมายถึงว่าถูกปรับลดสถานะลงค่ะไม่ได้อยู่ในจุดที่ควรจะอยู่แล้วเป็นรองเป็นด้อยอีกคนนึงค่ะแล้วก็เกิดความอึดอัดใจน้ำท่วมปากการกระทำและคำพูดไม่มีน้ำหนักใดๆเมื่อเวลาเกิดความอึดอัดใจทุกข์ทรมานเสียใจมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักจะไปเรียกเขามาเคลียร์เพื่อให้เกิดความกระจ่างชัดไม่มีทางค่ะเขาไม่มาเคลียร์ด้วยเกิดปัญหาใดๆลุกลามบานปลายใหญ่โตคุณจะต้องประเมินประมวลผลสรุปและจบที่ตัวของคุณนี่แหละนะไปชวนเขามาสรุปมาจบมาเคลียร์ไม่มีทางค่ะดังนั้นในตอนนี้ชาวราศีมังกรอึดอัดใจเป็นยิ่งนักค่ะเหมือนน้ำท่วมปากพูดอะไรไม่ได้เลยค่ะและมาเจอไพ่อีกใบหนึ่งไพ่ใบนี้คือเดอะสตาร์มีแรงปรารถนาความต้องการอยากจะอยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่าใจลึกๆเนี่ยต่อให้เกิดปัญหามากมายแค่ไหนยังไม่อยากร้างราเลิกลาแต่จะทำอย่างไรได้เขาปันใจไปมีคนอื่นแล้วและมือที่สามมีศักยภาพสามารถทดแทนคุณได้ถ้าหากว่าคุณจะยังคงเก็บเขาไว้คุณก็ต้องอยู่แบบนี้ค่ะอยู่เป็นรองแม้ว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะดำรงตำแหน่งมีค่าเคยเป็นหนึ่งเคยเป็นหนึ่งเดียวแต่ในตอนนี้คุณมีอันดับก็คืออยู่ในอันดับที่สองนะคะและบทสรุปเป็นอย่างไรคุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะชาวราศีมังกรนี่คือไพ่ที่หมายถึงว่าหมดหนทางแล้วที่จะแก้ไขอุปสรรคปัญหาต่างๆค่ะจิตรกรจึงวาดภาพ
ผู้หญิงคนหนึ่งซ่อนตัวอยู่หลังรั้วเห็นคนสองคนเขากำลังโรแมนติกต่อกันและไม่สามารถทำอะไรได้เลยยืนมองดูหญิงชายคู่นี้โรแมนติกกันกำมือแน่นกัดฟันตัวสั่นด้วยความโกรธโมโหแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะเจ็บปวดร้าวรานแค่ไหนได้แต่ยืนมองดูทำอะไรไม่ได้เลยใจจริงเนี่ยอยากกระโดดฉีกอกสองคนนี้เลยแต่ทำอะไรไม่ได้ค่ะอึดอัดใจน้ำท่วมปากค่ะนะเดี๋ยวให้เทพคิวปิดท่านแนะนำนะเทพคิวปิดจะบอกกับชาวราศีมังกรว่าคุณได้ไพ่ใบนี้นะ This could be the one โอ้ยชาวราศีมังกรโอ้ยอาจารย์เหนื่อยใจแทนเหมือนกันนะ This could be the one หมายถึงอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณชาวราศีมังกรเข่าสุดเลยไหมคะนั่นก็หมายถึงว่านี่เป็นคู่เวรคู่กรรมใช่ไหมโอ้ยสุดแล้วแต่จะคิดนะคะชาวราศีมังกรสุดแล้วแต่ชาวราศีมังกรจะเลือกเส้นทางนะหากว่าคุณเหนื่อยเหลือเกินนะกับความสัมพันธ์ทุกข์ใจนะคะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแล้วที่จะให้คนรักเห็นค่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแล้วที่จะให้คนรักเลิกกับมือที่สามแล้วกลับมาคืนดีกับคุณเหมือนเดิมถ้าคุณเหนื่อยหน่ายมากคุณอยากที่จะเลิกแล้วจะทำอย่างไรล่ะในเมื่อว่า The Wheel of Fortune เนี่ยนี่คือกงล้อแห่งโชคชะตานะบางครั้งชาวราศีมังกรบางคนเนี่ยคุณหนีไปไหนต่อไหนแล้วนะแต่ในที่สุดคุณก็แพ้ใจตัวเองวกกลับมาหาเขาทุกทีและในตอนนี้คุณเหนื่อยหน่ายใจเป็นที่สุดอยากจะหนีไปอีกไหมคะ ลองหนีอีกสักทีไหมว่าจะหนีเขาพ้นไหมแต่ถ้าหนีไม่พ้นยอมจำนนต่อโชคชะตาว่า This could be the one คนนี้แหละอาจจะเป็นคู่แท้ของคุณคำว่าคู่แท้ไม่ได้หมายถึงความรักที่สมหวังเสมอไปนะคะบนเส้นทางรักมีบททดสอบรักแท้มากมายเลยค่ะคุณอาจจะเจอปัญหาที่แสนสาหัสแบบนี้เพื่อเป็นบททดสอบว่าคุณจะเลิกกันไหมนะคะชาวราศีมังกรสวมวิญญาณหัวใจที่แข็งแกร่งหากว่าคุณยังไม่สามารถล้างลาเลิกลากับคนนี้ได้ก็ต้องมีหัวใจที่แข็งแกร่งและก็เผชิญความเป็นจริงในชีวิตว่าในตอนนี้เส้นทางรักของคุณดราม่าและมีปัญหาแล้วก็อยู่ต่อไปค่ะในวันข้างหน้าอาจจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นก็ได้เพราะว่ากงล้อแห่งโชคชะตานะกงล้อแห่งโชคชะตาหมายถึงว่าดูชิงช้าสวรรค์นี่นะเมื่อชิงช้าสวรรค์เคลื่อนกระเช้าที่อยู่ด้านล่างก็สามารถเลื่อนขึ้นข้างบนได้หมายถึงขาขึ้นของชีวิตขาขึ้นของความรักเมื่ออยู่ในสภาวะขาขึ้นของความรักทำอะไรก็ดีไปหมดอุปสรรคปัญหาหายเกลี้ยงเลยนะเราสามารถปราบคู่กรณีได้จนหมดสิ้นและเราก็สามารถที่จะมีความสุขกับคนรักได้
และในขนาดเดียวกันกระเช้าที่อยู่ด้านบนเมื่อชิงช้าสวรรค์เคลื่อนกระเช้าที่อยู่ด้านบนก็สามารถเลื่อนลงมาอยู่ข้างล่างได้นี่หมายถึงขาลงของชีวิตหรือขาลงของความรักเมื่อเราอยู่ในสภาวะขาลงของความรักปัญหาต่างๆประเดประดังเข้ามาสารพัดทำอะไรก็ผิดหมดเกิดทะเลาะเบาะแว้งเกิดปากเสียงกันได้ง่ายบานปลายลุกลามใหญ่โตจนเกิดกรณีมีมือที่3เข้ามาแทรกนี่ไงคะในขนาดนี้หากว่าชาวราศีมังกรคุณอยู่ในสภาวะขาลงของความรักนะก็มีปัญหามากมายจนแทบเราจะทนไม่ไหวแต่คุณจะอดทนได้ไหมเพื่อรอขาขึ้นของความรักวันนั้นอุปสรรคปัญหาก็จะค่อยๆคลี่คลายหายไปนี่แหละสัจธรรมของชีวิตล่ะขึ้นอยู่กับว่าคุณจะมีหัวใจที่แข็งแกร่งแค่ไหนสามารถเผชิญอุปสรรคปัญหาได้มากน้อยแค่ไหนชีวิตมนุษย์ก็มีอยู่แค่นี้นะคะผู้ที่มาปรึกษาส่วนตัวกับอาจารย์จะชี้แนะให้ไม่ใช่แบบดูดวงนะคะอาจารย์จะอ่านไพ่ในเรื่องราวปัจจุบันและชี้แนะแก้ไขให้ด้วยหลักจิตวิทยาและปรัชญาเพื่อให้คุณได้มีเข็มทิศชีวิตนำไปแก้ไขอุปสรรคปัญหาเอาล่ะชาวราศีมังกรอาจารย์เห็นใจคุณมากๆเลยนะเดือนสิงหาคมดราม่าสุดๆเลยคนเก่งถ้าอยู่ต่อหน้าอาจารย์ก็จะกอดคุณเพื่อให้กำลังใจชาวราศีมังกรเด็กหน้าห้องของอาจารย์นะคะสู้ๆนะอาจารย์คิดถึงและเป็นห่วงคุณมากนะคะเป็นกำลังใจให้ชาวราศีมังกรนะแล้วพบกันเดือนหน้าค่ะ